สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพามารู้จักกับฟีเจอร์ที่ช่วยให้การสร้าง VM เร็วขึ้นแบบก้าวกระโดดบน ProxCenter ถ้าคุณยังสร้าง VM ทีละเครื่อง ตั้งค่า OS ใหม่ทุกครั้ง กำหนด Network User และ Disk ซ้ำๆคุณกำลังเสียเวลาโดยไม่จำเป็นครับ ProxCenter มีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Templates Catalog ซึ่งรวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวไม่ว่าจะเป็น Cloud-init Templates OS Images และ Preset การตั้งค่าต่างๆ เริ่มจาก Cloud-init ช่วยให้คุณสามารถกำหนดค่า VM ล่วงหน้าได้ เช่น Username Password SSH Key หรือ IP Address ทุกครั้งที่ deploy VM ระบบจะตั้งค่าให้พร้อมใช้งานทันที ต่อมาคือ Imagesคุณสามารถเตรียม OS Template ไว้ล่วงหน้า เช่น Linux หรือ Windows ทำให้การสร้าง VM ใหม่ไม่ต้องติดตั้ง OS ซ้ำอีกต่อไป และสุดท้ายคือ Presets ช่วยกำหนด Resource มาตรฐาน เช่น CPU RAM Disk เหมาะสำหรับองค์กรที่ต้องการควบคุมมาตรฐาน VM ให้เหมือนกันทุกเครื่องต่อไปเราจะพาไปดูวิธีสร้างเทมเพลตและใช้งานจริงแบบสเต็ป by สเต็ป ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ